ถ้าตัวนี้ผมไม่ได้จะเลิกตกเขียดสดแล้วค่าเขียดมาจะ20-30ตัวแล้วไม่ได้สักตัวเลยใช้เหยื่อปลอมเหมือนเดิมเนี่ยบาปแค่ตกปลาก็พอท้อแล้ว